คือเราไม่ใช่เด็กเรียนหนังสือนั่งเรียนหน้าห้องอะนะคะออกจะเป็นเด็กที่ใช้ชีวิตแบบชอบสังคมเรียนรู้เองอะไรเงี้ยคือไม่ชอบตำราแต่มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่เป็นความทรงจำของพิมพ์แบบไม่ลืมเลยชื่อไบร์ทพอเรียนก็อยู่ด้วยกันเยอะที่สุดเพื่อน100%ความผูกพันของเราเนี่ยมันให้ได้ทุกอย่างหุ้นกันกินข้าวตลอดข้าวราดยางไข่เจียวก็เฉือนครึ่งเลยก็แบ่งกันกินคือเพื่อนสนิทมันต้องรู้จักพ่อแม่พิมพ์ไปนอนบ้านสมมุติพิมพ์จะไปนอนใช่ไหมชุดมันก็ไม่มีชุดนักเรียนชุดเดิมพรุ่งนี้ต้องเรียนใช่ป่ะล่ะถอดเสื้อผ้าแม่ซักให้แม่พระซักรีดให้แขวนพรุ่งนี้ใส่ได้ไปเรียนเป็นคนแปลกประหลาดเขาเป็นคนมีคำถามแล้วก็ต้องการที่จะตอบคำถามนั้นให้ได้คือจะมีข้อสงสัยตลอดยกตัวอย่างเช่นมันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งเรียนฟิสิกส์ด้วยกันอยู่แล้วเล่นกันครูเขาก็เรียกถามเพราะว่าคุยไงนนทวัฒน์พิมพันธ์คุยกันอีกแล้วนะตอบคำถามข้อนี้เลยทำเราก็มองเพื่อนคิดในใจนะตอบไม่ได้ก็บอกเขาว่าตอบไม่ได้แล้วมันก็เงียบไปเลยผ่านไป3 คาบทีนี้กลับมาคาบที่4มันยกมืออาจารย์ครับไอ้ข้อนี้ที่เคยถามอะโจทย์มันผิดแต่ที่อาจารย์ถามแบบเนี้ยไม่มีคำตอบเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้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 โจทย์ผิดเนี่ยความเป็นเขาเราก็รู้แล้วแหละว่าเพื่อนมันทั้งเรียนจบใหม่เป็นวิศวะบางมดทุกอย่างมันเพอร์เฟกต์หมดละมันเริ่มต้นชีวิตใหม่เราก็ไม่คิดว่าเพื่อนจะทิ้งทุกอย่างแล้วมาบวชแบบอยู่ในป่าไงฮัลโหลเจริญพรโยมพิมพ์ใช่ไหมนี่หลวงพี่ใบนะได้รับโทรศัพท์เพื่อนโทรมาบอกว่าอยากทำโรงพยาบาลสนามในใจไม่ได้คิดอะไรเลยคิดแต่ว่าอยากเจอเพื่อนก็เลยจะเดินทางมาที่จังหวัดน่านตื่นเต้นมึงจับหัวใจกูดิเจอกันนานฮะ10 กว่าปีคบกันไม่ได้เจอมา6-7 ปีอ่ะตื่นเต้นโอ้ยก้าวขาไม่ออกเอาดีคิดถึงฮะเหนื่อยไหมเดินทางมาก็ดีใจนะที่ได้เจอพ่อกับแม่เป็นไงบ้างคะพัดก็ตั้งแต่หลวงพี่บวชมาก็ทุกอย่างก็ดีแล้วก็กลายเป็นที่ทุกคนไปนึกถึงอ่ะไม่น่าเชื่อนะพระเด็กๆนี่เรานี่สุดเกเรเนี่ยแต่พอโตขึ้นเนี่ยต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปทำแต่เรื่องดีๆนะคะนะที่ผ่านมา6 ปีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เจอกันเนาะเราไม่ได้ติดต่อกันแต่ละคนก็มีบทบาทหน้าที่ของตัวเองก็ไปทำความดีในบทบาทของตัวเองคิดมันดีใจค่ะพระตื้นตันค่ะพิมพ์เนี่ยก็เป็นเพื่อนผู้หญิงนะที่ค่อนข้างจะสนิทเขาเป็นคนจริงใจนะเป็นคนที่เอาเพื่อนนะเป็นคนใจกว้างเป็นคนใจใหญ่เป็นคนไม่คิดเล็กคิดน้อยนะถึงไหนถึงกันอันนั้นก็คืออุปนิสัยของพิมพ์คือหลวงพี่เนี่ยงานบวชหลวงพี่ไม่ได้บอกเพื่อนเลยแต่มีเพื่อนคนเดียวที่มาก็คือพิมพ์พอเรามีการจะตั้งศูนย์พักคอยมาแล้วก็เลยลองหาวิธีติดต่อไปทางโยมพิมพ์ดูท
ติดต่อไปก็คือขอคำปรึกษาเพราะเรากำลังจะเริ่มจัดตั้งศูนย์พักคอยว่าเห็นพิมพ์เนี่ยได้เคยไปทำโรงพยาบาลสนามมาที่จังหวัดน่านเนี่ยตอนนี้ก็มีแค่โรงพยาบาลสนามซึ่งโรงพยาบาลสนามเนี่ยก็ยังรองรับผู้ป่วยไม่เพียงพอดังนั้นเนี่ยจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีศูนย์พักคอยเกิดขึ้นเพื่อที่เราจะได้ช่วยระบายผู้ป่วยที่ใกล้หายเนี่ยมาพักอาศัยอยู่ที่นี่ก็เป็นการแบ่งเบาภาระทางโรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนามนี่ก็เป็นศาลาปฏิบัติธรรมที่หลวงพี่ได้มอบไว้ที่จะให้ทำศูนย์พักคอยผู้ป่วยโควิดเนาะก็เนื้อที่ก็ประมาณสัก500 ตารางเมตรค่ะแต่เบื้องต้นเนี่ยเราก็จะเอาให้สบายก่อนก็เตรียมพื้นที่ไว้ให้ผู้ป่วยที่เข้ามาเนี่ยไม่แออัดมากค่ะแล้วก็นอกจากให้มาพักฟื้นร่างกายแล้วเนี่ยก็จะมีกิจกรรมให้ปฏิบัติธรรมด้วยเราจะฟื้นฟูเยียวยาจิตใจให้ผู้ป่วยด้วยอย่างนี้หลวงพี่ต้องการอะไรให้พิมพ์ช่วยเหลือตรงไหนบ้างคะก็เรื่องของเตียงสนามค่ะเพราะว่าเตียงสนามเนี่ยนะเราค่อนข้างจะต้องใช้เยอะแล้วเรื่องที่2ก็คือเรื่องของกล้องนะวงจรปิดที่เอาไว้คอยสอดส่องดูแลผู้ป่วยและความปลอดภัยหลักๆก็จะมี2เรื่องนี้นะอยากจะให้ทีมเนี่ยได้เข้ามาช่วยนะสนับสนุนด้วยความยินดีค่ะมีเตียงกล้องนะคะเบื้องต้นเดี๋ยวพิมพ์ให้ทีมงานดูด้วยว่าต้องใช้อะไรเพิ่มอีกแล้วก็ใส่เข้าไปเพิ่มอีกค่ะอนุโมทนาเพื่อที่จะให้เร็วแล้วก็ได้ใช้งานเร็วที่สุดเนาะหลวงพี่เนาะได้เลยได้ค่ะอนุโมทนาโอเคฮัลโหลพี่พิมพ์ริพายค่ะใช่พิมพ์รู้ว่าเตียงมันขาดแต่ว่าพิมพ์อยากให้พี่ช่วยหน่อยจังหวัดน่านค่ะเตียงสนาม150ชุดค่ะที่นอนหมอน150ชุดเครื่องนอนด้วยค่ะเท่ากัน150ชุดแล้วก็พวกกล่องใช้อะค่ะพวกใส่ของส่วนตัวนะคะชั้นน่ะกล้องวงจรปิดค่ะใช่มอนิเตอร์ดูผู้ป่วยค่ะพร้อมจอด้วยใช่ค่ะโอเคเหมือนเดิมเร่งรีบได้มาเลยจ้ะเรียบร้อยแล้วค่ะหลวงพี่ก็พิมพ์ขออนุญาตถวายเตียงสนามใช้ตามที่หลวงพี่ต้องการเลยค่ะเจริญพรโยมพิมพ์หลวงพี่ก็ขออนุโมทนาบุญโยมพิมพ์ด้วยแล้วก็ขอขอบใจเนาะหลวงพี่ก็จะนำสิ่งที่พิมพ์ให้มาเนี่ยเอาไปใช้ให้ตรงตามวัตถุประสงค์แล้วก็เกิดประโยชน์กับผู้คนมากที่สุดนะก่อนที่พิมจะต้องกลับไปทำงานของพิมภารกิจของพิมนะคะพิมก็อยากจะบอกว่าเราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกนานเลยก็พิมก็จะระลึกถึงมีความภูมิใจเก็บความภูมิใจของตัวพิมเองกลับไปว่าครั้งหนึ่งเนี่ยพิมมีเพื่อนสนิทอยู่คนนึงแล้วก็เข้าสู่ร่มกาสาวพักเป็นเพื่อนที่ทนุบำรุงศาสนาก็พิมภูมิใจมากนะคะหลวงพี่ก็ภูมิใจกับตัวพิมเหมือนกันเนาะพิมก็ได้ทำความดีอยู่ตลอดนะหลวงพี่ก็ขอฝากเนาะการจะทำอะไรก็ตามก็ขอให้ตั้งอยู่ในหลักของธรรมะเนาะโดยการที่เราเนี่ยมีสติก่อนที่จะคิดอะไรก่อนที่จะลงมือทำสิ่งใดก็ตามก็ขอให้มีสติให้รอบคอบนะความประมาทความผิดพลาดมันก็จะน้อยลงสิ่งที่พิมทำเนี่ยมันน่าชื่นชมอยู่แล้วอะไรที่เราคิดดีพูดดีทำดีขอให้ทำต่อไปผลของสิ่งดีๆที่เราทำก็จะกลับมาเองสาธุเจ้าค่ะ